ลสวัสดีครับวันนี้นะครับผมกับบรรยากาศที่ไม่คุ้นเคยครับผมมีแพลนปีใหม่นี้นะครับที่เริ่มตั้งแต่ปี 2019 นี้ขึ้นมาคือเราจะย้ายถิ่นฐานของเจ้าแมวทั้ง4ตัวที่อยู่ในห้องผมเราจะสร้างบ้านให้น้องใหม่ด้วยการที่เราจะเปลี่ยนสิ่งที่อยู่รกๆรอบๆนี้นี่คือเคลียร์ไปบ้างแล้วนะไม่งั้นมันจะรกกว่านี้นี่เป็นครั้งแรกเนี่ยที่ว่าเห็นหน้าต่างไม่เคยเห็นหน้าต่างมาก่อนเลยใช่คือของเยอะมากอันนี้คือเคลียร์ไปบ้างแล้วส่วนหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาถ่ายคือเราก็จะรีโนเวทห้องนี้นะครับทั้งชั้นเพื่อสร้างห้องให้น้องเหมียวทั้ง4ตัวเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าคือเมื่อกี้ก็ลงมาค้นประมาณนึงแล้วก็เจอของที่คาดไม่ถึงเยอะแยะมากมายการที่จะย้ายของเนี้ยไปอยู่ชั้นอื่นๆเนี้ยครับมันก็จะแบบไม่ค่อยมีที่เก็บแล้วอ่ะคือของส่วนใหญ่อาจจะคัดเก็บไปแค่นิดเดียวแล้วก็ที่เหลือคงแบบเอาไปมีมอเตอร์ไซค์พี่แซมด้วยนะเด็กๆเราก็ขับรถคันนี้อยู่ในบ้านเงี้ยคือมันน่าจะอยู่มาเกินแบบ10 ปีแล้วอะไรเงี้ยยังไม่ได้แกะเลยเกมกลคนอัจฉริยะโจแล้วสนุกมากอันนี้สนุกไอจิงโจตัวสีเขียววิ่งไวนี่นะคะเทปวิดีโอเอามาหมุนถ้าน้องเจน C หรือเจน Z ก็อาจจะไม่รู้จักเทปเมื่อก่อนเวลาเราจะกรอใช่ไหมฮะคือถ้ากดเครื่องมันก็จะแบบภาพมันจะขึ้นเส้นวืดใช่ไหมแต่เราก็จะเอามากรอแบบแมนนวลได้กันแต่ผมไม่ไปว่ะมันล้าขึ้นล้าเลยโอ้ยอันนี้เป็นสิ่งที่สมัยก่อนจะแบบวิดีโอกูพังแล้วล้าขึ้นเนี่ยที่เราควรจะเก็บมันไว้ใช่ไหมรุ่น X Y C ใช่ไหมฮะอะไรให้เขาได้ดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราดูหนังสมัยก่อนเนี่ยแหละเนี่ยการดาราก็มาเอาน้ำแข็งมาถูหลังนั่นหน่อยเจ๊บองน้องหญิงก็มาดูว่าบองน้องหญิงคืออะไรคือบองน้องหญิงตอนรับปริญญาเลยตอนอะไรเนี่ยแม่งเป็นหุ่นบอกว่านี้เปล่าผิดด้านมันต้องดูด้านนี้เก็บอะไรไว้เนี่ยหุ่นยนต์โอ้โหนี่โคตรแบบโคตรแรงอะบอกเลยคือมันยิงได้ใช่ไหมได้เชื่อคือเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีโบว์แมนเคยเห็นไหมตัวในที่กดไม่ใช่กดข้างหลังแล้วยิงปุ้งแล้วสู้กันลูกแก้วขึ้นภาพให้ดูไม่รู้จะหาเจอไหมอ๋อนี่ไงมันมีตัวเล็กๆนี่เมื่อก่อนเนี่ยนี่ตัวแค่นี้เห็นไหมยิงลูกแก้วปั้งอุ้ยตอนนี้เพื่อนเขาเอาตัวเล็กๆอย่างนี้สู้กันกูก็ซื้อตัวใหญ่ๆมึงยิงก้อนเดียวใช่ไหมกูยิงดีเลยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโคตรโกงนะขอดูหน่อยโอ้โหในขณะที่เพื่อนเขาต้องมาจุดเทียร์ลูกในการยิงปืนกลนี่คือของโปรดพี่แล้วนะพาไปดูของโปรดหญิงมั่งโอ้ยยิงมือน้องนี่มีประตูลับเห็นปะเนี่ยมีแขวนออกไปแต่บ้านนี้ไม่ได้มีหลังเดียวนะมีนี่อีกเขาคิดว่าไม่น่ามีแค่2 หลังใช่ไหมมีอีกตัวนี่ครับของที่กองอยู่ก็ถูกย้ายมากองไว้อีกที่นึงกองไว้อีกที่นึงเฉยๆรอการปล่อยระบายสงสารน้องเขาที่นอนน้องเขาไม่เหลือเมื่อก่อนห้องนี้ใช้เป็นห้องแบบร้องคาราโอเกะซึ่งมันจะถูกเคลียร์ในเร็ววันนี้แหละโล่งแล้วข้างหลังอันนี้เป็น EP พิเศษที่จะใช้การถ่ายนานนิดนึงนะที่เบนนะครับผู้จะมาจัดการห้องนี้ให้เป็นห้องของน้องแมวทุกคนก็กำลังทำงานกันอยู่ครับวัดขนาดไซส์นี่มุมนี้มันเป็นมุมที่แบบแสงเข้ากำลังสวยเลยมันจะกลายเป็นมุมถ่ายรูปใหม่ของเราได้นะถ้าเราลงไปนั่งในภาพที่สวยไม่ต้องแต่งอะไรมากมายมันต้องซูมขนาดนั้นเลยผมก็ไม่เป่ามาตรวจห้องมองมุมมองแมวเหรอมุมมองแมว over shoulder ตาโตใช่เขาทำชั้นแมวได้ด้วยนะมีแบบไหมว่าแบบอยากได้แบบไหนคุยกับช่างไปเอามือถือมาสิโอ้โหจะให้ทำอะไรบ้างมุมแมวมือถือเฮียมือถือกูก็ได้นี่ให้ดูเราจะวิ่งไหมอย่างเงี้ยเราจะวิ่งไหมเราจะวิ่งป่ะอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะนอนแน่นอนนั่นแหละครับจากที่ช่างมาดูก็บอกว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ10-15 วันความยากของการที่อยู่อวาราเนี่ยคือถนนอะไรเงี้ยมันแคบมากในการที่จะขนของเข้ามาดีไซน์บางอย่างที่เราคิดไว้มันก็ค่อนข้างยากอย่างเช่นกระจกเลยอาจจะได้จากทางบ้านก็มันก็ไม่สามารถเอาเข้ามาได้อะไรเงี้ยเพราะมันจะปิดบันไดเราเอาขึ้นมาไม่ได้รอดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้เจ๊หญิงไปออกแบบของเล่นของน้องๆทั้ง4ก่อนไปการยากมากความสำคัญคือ1ต้องในประเด็นที่อยากได้บางเจ้าของบ้านเน้นถูกแต่ไม่เน้นหัวใจอยากได้จ
ริงๆวิธีการคือคุณต้องเขียนไว้หมดว่าคุณอยากได้คุณฝันนะส่วนบัดเจ็ตนี้เท่าไหร่คุณไม่ตัดออกช่างก็จะบอกว่าอันนี้ยังไม่จำเป็นนะคุณทำโครงสร้างก่อนอันนี้มีตังค์วันนี้ก็ทำอีกได้อะไรเงี้ยต้องรันลำดับมันให้ได้บางคนโดดข้ามแล้ววันนึงก็ไม่ทำอีกก็เสียตังค์เมื่อหัวใจมันเข้าใจตรงกันแล้วอันนี้ก็มาพูดถึงตัวชื่อเรียกว่าเราต้องการคุณภาพแบบเขียนชื่อให้ช่างเขียนรหัสให้ตรงถ้าช่างมากองอย่างนี้แล้วไม่ใช่ก็แปลว่าคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องพอมันเสียความรู้สึกการกอบกู้เนี่ยคุณใช้เงิน10 เท่าก็ทำไม่ได้อย่างอาชีพเราเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ปากต่อปากเป็นความเชื่อถือในการทำไม่ใช่แต่คุณเลือกเรานะเราก็เลือกคุณมันไม่มีความจำเป็นต้องไปโกงนะเพราะเราคิดกำไรเราก็คิดอยู่แล้วความยากลำบากเราก็คิดอยู่แล้วเวลามันยากลำบากไม่ใช่ว่าเจ้าของบ้านเลือกลูกผู้รับเหมาอย่างเดียวผู้รับเหมาก็เลือกเรามาดูเราดูหมดนะเราดูโงเฮงดูวิธีการอยู่ดูวิธีการทำอาชีพเราไปตัดสินใจครับเพราะต่างคนต่างมีความเสี่ยงใจเข้าใจเราทุกอย่างก็จะวินแล้วทุกคนก็จะแฮปปี้สุดท้ายเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตหน่อยเดี๋ยวจะพาช่างไปดูที่สีลม นี่ไงต่อขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เฮียเขาพูดนะครับถูกต้องที่สุดเลยคือบางทีบางคนเราจะคิดว่าเฮ้ยเราจะกลัวเขาโกงกลัวเขาจะเอากำไรเยอะหรืออะไรเงี้ยคุณครับทำธุรกิจอ่ะมันต้องมีกำไรเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจอยู่แล้วขายของต้องมีกำไรบ้างไม่ได้ทำการกุศลไม่ได้แบบว่าจะแจกฟรีถ้าจะให้ฟรีก็คือส่วนฟรีแม้แต่ของฟรีในโลกยังไม่ฟรีเลยสมมติเราให้ของอะไรอย่างหนึ่งกับคนหนึ่งชิ้นหนึ่งสิ่งที่กลับมามันอาจจะคือความรู้สึกติดหนี้ว่ะความรู้สึกเป็นบุญคุณเห็นไหมขนาดนี้ยังไม่ฟรีเลยเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรฟรีในโลกทุกอย่างคือแบบเวลาเขาทำบิสเนสมันก็เป็นกำไรแล้วก็อย่างที่เขาบอกว่าลูกค้าจะชอบคิดว่าลูกค้าเป็นคนเลือกนะแต่จริงๆแล้วความจริงเป็นจริงไม่ใช่อย่างของผมทำโปรดักชันผมก็เลือกลูกค้านะสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นงานศิลปะเฮ้ยเขาเห็นคุณค่าของงานเราปะเขาเห็น value ป่ะว่าการที่เราทำชิ้นงานนี้ให้เขาแล้วเขาจะได้อะไรแล้วหรือว่าเขาแค่แบบก็แค่อยากทำงบไม่ค่อยมีแต่อยากทำไปเถอะผมก็เคยเจอลูกค้าประเภทนี้แล้วผมเซโนเลยนะไม่เป็นไรครับคิดว่าอันนี้อาจจะยังไม่จำเป็นสำหรับคุณอาจจะลองไปทำอย่างอื่นก่อนไหมที่คุณคิดว่าคุณแบบคุณเห็นคุณค่าของมันเป็นเรื่องของความสบายใจมากกว่าว่าเราสบายใจที่เราจะทำงานกับใครอันเนี้ยมันทำให้เรายอมจ่ายกันละ50%เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนรมิตออกมาแล้วจะเป็นยังไงห้องสำหรับแมวของผมสวัสดีครับอันนี้ก็น่าจะประมาณวันที่3นะฮะก็มีความคืบหน้าคือเรามีกระแพงแล้วเรามีกระแพงแล้วนะฮะเอาอย่าสีติดเลยจับแล้วสีติดมือสียังไม่แห้งตรงเนี้ยเมื่อก่อนที่มันจะเป็นแบบจีนเก่าๆใช่ไหมเราก็แบบเอาไม้มาปิดเมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบเก่าๆโอเคนั่นแหละครับเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงอัปเดตเรื่อยๆไปกำลังลงไปดูความคืบหน้าเป็นยังไงแล้วบ้างเป็นไงบ้างครับพี่อันนี้คือถังล้างมือใช่ไหมพี่วันนี้คือวันที่ทาสีเมื่อวานเราเห็นเป็นสีฟ้าฮะวันนี้ก็เริ่มเป็นสีขาวแล้วสวยจั๊วผมแตะไม่ได้ใช่ไหมพี่มันจะติดมือผมมันจะมีบางจุดที่แห้งแล้วแต่ผมไม่แตะดีกว่าห้องก็เป็นแบบโทนขาวแล้วนะพอห้องเป็นสีขาวมันก็จะดูแบบกว้างขึ้นครับผมอยากอัปเดตนิดๆหน่อยๆวันนี้นะครับโอ้ยตอนนี้มีประตูมาแล้วผมสามารถเปิดประตูเข้าห้องใหม่ได้แล้วครับมีประตูแล้วนะครับสวัสดีครับพี่มิตรครับมีปัญหานิดหน่อยต้องแจ้งถึงงานวัดไซส์หน้าต่างงานต้องประกอบส่งมาใหม่แต่ประตูเนี่ยใช้ได้ประตูเรียบร้อยแล้วน้องแสบมาดูห้องเป็นตัวแทนของเราพี่น้องนี่นะครับตอนนี้ก็ได้ทำการปูพื้นเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็คือจะจบงานแล้วนะฮะติดกระจกใหม่ติดม่านเอางงดินี่นะครับผมห้องก็จะมีกระจกที่ใหญ่แล้วก็แสงเข้าได้มากขึ้นตกใจเปล่าตกใจตาโตเลยไปเดี๋ยวรอตอนเสร็จเนาะตอนลงเฟอร์ด้วยแล้วก็มีของเล่นด้วยค่อยๆเพิ่มไปไปเชิญกลับหลังลองกับการเปิดไฟนะครับไฟนี้เป็น LED นะครับไม่ว่าผมจะปรับคันเตอร์ยังไงก็จะไม่ขึ้นเส้นแล้วสวัสดีวันเนี้ยช่างเขาจะมาติดของเล่นเขาแล้วเราก็จะลงไปหาช่างแบบหน้าสุดๆแบบนี้ว้าวกรงนกหรือกรงแมวแต่ความกลัวเพียงหนึ่งเดียวของเราก็คือ แมวบ้านเราอ้วนเกินไปจนไม่สามารถเข้าไปอยู่ข้างในตรงไหนได้ ดูความใหญ่ เราจะตั้งกล้องให้เป็นมอนทาจและถ่ายเป็นเร็วๆ
นี้ก็คือพวกพี่มีเพจด้วยเหรอคะ ขอชื่อนิดนึงชื่ออะไรคะ ค่ะ อ๋อ ใครจะใช้บริการต่อได้ ยีมาดูผลงาน ผลงานโอ้สวยงามสวยงามนี่คือห้องเนี้ยจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีพี่เบนนะครับกราบลงไปกราบพี่เบนละพี่เบนก็เป็นนักออกแบบนะครับผมเป็นคนออกแบบห้องให้เราทั้งหมดนี้ไม่งั้นมันก็คงจะเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อะขึ้น before after ให้ดูตึ้งนี่แต่นี่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินอีเกียซื้อเฟอร์นิเจอร์เพื่อมาเติมเต็มให้ห้อง ใช่ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไอเกียแล้วนะฮะไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลือกกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างมีแพรอะไรไหมเนี่ย อย่างแรกที่ต้องมีแน่ๆคือโต๊ะยาวแบบลองเทเบิล อ่าฮะ ไว้เพื่อถ่ายงานต่างๆเฮียอยากได้เตียงแบบคู่เผื่อลงไปนอนข้างล่างก็คือเอาแมวลงไปแล้ว ก็ยังจะเอาลงไปนอนข้างล่างกับแมวอยู่ดี แล้วก็มีบอกให้น้องๆแต่ละตัวด้วย เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยปกติอยู่ข้างบนน่ะจะต้องมีบอกประจำตัวเองโซฟาสักตัวไหมฮะโซฟาสักตัวไหมฮะมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยแพงอะ ลองนั่งตัวนี้ นั่งดีๆดี มันสบายจริงตัวเนี้ย แต่สิริรวมแล้ว 20,000นะ แต่อันนี้คือซื้อเบาะไอ้นี่เพิ่มด้วยนะ ถึงเป็น 20,000แต่ถ้าไม่ซื้อเพิ่มอ่ะก็คือ 17,000ทีเนี้ยเราก็จะได้เก้าอี้แถมตัวนั้นอ่ะ ตัวเล็กกัน1ตัว ขอได้เก้าอี้แถมด้วย ใช่ สุดยอดมาก เยี่ยมเลย เกินแสนไหมโทรหาป้าก่อน จริงเหรอ ป้ากำลังบอกว่าเดี๋ยวแมวขวดเบาะเละหมด แล้วจะเอาอะไร เดี๋ยวนะอุ้ยพ่อ ก็เอ้าก็นะเฮียเป็นคนอยากได้โซฟา คือเฮียเป็นคนอยากได้โซฟาเว้ย ไม่ใช่หญิงแล้วเฮียบอกว่าหญิงเป็นคนอยากได้ นี่กำลังขาย เอามาน งา อน น ให้กับ พื้น สปอนเซอร์หลักอยู่ ใช่ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการ ให้พี่แซมขายงานป้าทำเป็น ไม่ได้หรอกป๊าดูจากเสียงเมื่อกี้ไม่น่าได้ สปอนเซอร์หลักแม่หนูมัน ป้าบอกว่าเนี่ยเอาตัวละ20,000มาเดี๋ยวก็เป็นขวดเดี๋ยวมึงก็ต้องมาเปลี่ยนอีก3 เดือนแล้วป้าก็บอกว่าเดี๋ยววันหลังมึงต้องจ่ายเงินเองเลยนะหญิง มึงหาเรื่องว่ากูเป็นคนอยากได้เดี๋ยวกลับบ้านมาก็บ่นกูอีก ไอ้แซมกล่องเอาไว้ใส่ในเนี้ยเก็บของ ใส่อะไรอ่ะ ก็เหมือนให้ดูเก็บให้เรียบร้อยแบบนะดึงออกมาเพื่อเอาของอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่มันถูกแล้วแต่มันถูก แซมบอกแล้วแต่ เอาเราไปอย่าง159 อุ้ยในสุดจะคอนเฟิร์มได้1 ชิ้น เชื่อสัตว์ม้าอ่ะที่บ่าย2แล้วกูเพิ่งได้ชิ้นแรกเอง มาละเงียบก่อนเอาตู้ไหมจะเอาตู้เตี้ยไหมสรุปอ่ะ อันเนี้ยตู้เตี้ยเนี่ย อันนี้เตี้ยเท่าตู้ไม่ใช่ตู้เตี้ย อ๋อเตี้ยแล้วตู้ไอ้เหี้ยขับตัวเองว่ะ คืออยากได้ กูรำคาญทีวีว่ะปิดไหนวะพูดอยู่นั่นแหละถอดปลั๊กเล่นไปเรียบร้อยเดี๋ยวเปิดให้แป๊บนึงก่อนจะต่อให้ขอเลือกก่อนมันมีสมาธินิดนึงแบบมันมาโอ้จุ๊ขนาดไม่มีเสียงเริ่มเสร็จ ตอนนี้ตู้ที่อยากได้ในหัวคือตู้ทรงสี่เหลี่ยมแต่ตรงนี้มันไม่มี นี่ไม่เหลี่ยมเหรอ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมแล้วเนี่ยเพิ่งรู้ว่าตู้ไม่ตู้สามเหลี่ยมสรุปตรงนี้จะเอาอะไรไหมเดี๋ยวปั๊บคือให้เขาก่อนกลับมาแล้วแม่ กลับมาละ คือได้แล้วนะ ส่วนวันนี้เราจะได้อะไรไปเป็นเนี่ยมันมาเดินดูแล้วก็งงๆคิดว่าคงจะไม่ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรเยอะมากเท่าไหร่34,000 มาช่วยเข็นก่อน 2 มือนะฮะเข็นเข้าไปนั่นแหละครับเดี๋ยวไปเจอกันครับต้องไปให้เขาขนส่งไปประกอบที่บ้านเจอกันที่ห้องแมวของเราอันนี้ครับผู้ที่ไม่อนุมัติโซฟาผมก็เลยได้มาเป็นเตียงสภาพนี้ นี่เราทำห้องให้แมวนะป้าไม่ขึ้นกลับห้องเหรอนั่นแหละครับติดใจห้องใหม่เรียบร้อยเดี๋ยวนะห้องนี้สำหรับเจ้าสีแสบของผมนะครับเดี๋ยวผมจะไปพาเจ้าแสบของผมมาก่อนไอ้อ้วนมาแล้วอ้วน เปิดไฟเลนแข่งกันแล้วนะ อ้วนขึ้นไหม เนี่ยอ้วนขึ้นแล้วอ้วนเข้าช่องไม่ได้นะอ้วนออกได้แต่หัว อ้วนออกได้ไหมครับ เฮ้ย อ้วนจะออกได้ หรือไม่ออกได้ปะเหมือนออกได้ว่ะพี่แซม ได้รูมันใหญ่ มีตัวสำรวจไปนู่นแล้วอะ ก็ต้องให้น้องมาสำรวจไปก่อน รู้เลยว่าคนนี้ก็ไม่พร้อมให้แมวลงมาเหมือนกันเหงาไหมฮะ มีที่นอนไง ตอนนี้อาจจะได้นอนกับแมวมากกว่า ได้แต่ยังไง เพราะว่าก็ให้มีกลิ่นตัวเราอ่ะติดไปในห้องด้วย ให้แมวรู้สึกว่าปลอดภัย วางถาดห้องเอาละครับห้องเสร็จแล้
เข้ามาให้ทำความคุ้นเคยกันแล้ว เรามานั่งคุยกันดีกว่าขนแมวเต็มเสื้อไปหมดขออภัยด้วยคือจะเห็นแต่ขนแมวแบบเยอะแยะมากมายคลิปนี้นะครับผมทำห้องใหม่ขึ้นมาไม่ได้เล่าตั้งแต่ต้นคลิปว่าเหตุผลคืออะไรใช่ไหมคือมันก็เกิดจากการที่ว่าเราเป็นผู้แพ้เราแพ้แมวนะจริงเราแพ้หนักด้วยแต่เราก็อยากเลี้ยงใช่ไหมเราก็เลยออกกำลังกายหนักเพื่อให้ร่างกายเราปรับตัวอยู่ได้แต่ทีนี้เราไม่ได้คิดถึงคนรอบข้างไงว่าคนรอบข้างเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้พ่อแม่ก็แบบติดการแมวบางทีมันก็วิ่งไปอยู่ห้องนู้นอะไรเงี้ยขนมันก็อยู่ทุกที่ก็ทำให้แบบเขาลำบากอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่เราเป็นวัยรุ่นน่ะผมว่าทุกคนก็คงเป็นอยู่ในจังหวะที่ว่าเฮ้ยน่ารักอ่ะเห็นหมาน่ารักเห็นแมวน่ารักอยากเลี้ยงอยากดูแลที่เขาพูดกันว่าเราพร้อมที่จะดูแลเขาจริงๆหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่แค่ตัวเองแต่หมายถึงว่าตัวเราแล้วก็คนรอบข้างเราด้วยตัวแรกมีตัวเดียวแล้วก็คลอดออกมาอีก3ตัวเราก็แบบตอนแรกจะอาจจะให้เพื่ออะไรเงี้ยแต่ด้วยความแบบเราผูกพันอ่ะตั้งแต่ตอนมันแบบอยู่ในถุงน้ำข้ามแล้วเราฉีกมันออกมาเองกับมือช่วยคลอดอะไรเงี้ยเราช่วยคลอดอ่ะเราคลอดมันเองกับมือเราก็แบบรู้สึกผูกพันกับมันแต่ซึ่งประเด็นคือตอนเด็กๆวัยรุ่นเราก็ไม่ได้คิดถึงจุดว่าเราไม่สามารถดูแลเทคแคร์มันได้แล้วมันเป็นภาระให้กับคนรอบข้างเราเป็นเวลาหลายปีก็เลยแก้ปัญหาด้วยโซลูชันนี้ขึ้นมาในการว่าโอเคผมขอห้องเก็บของข้างล่างสร้างห้องนี้ให้กับลูกๆของเราทั้ง4ตัวสร้างห้องให้น้องแต่ของแถมคือสตูดิโอที่เราได้มาไม่ได้สร้างสตูดิโอแล้วของแถมให้น้องสร้างบ้านให้เราได้สตูดิโอมาเนี่ย ก็ถือว่าเราได้ประโยชน์ด้วยทำห้องทำเฟอร์นิเจอร์ทำของเล่นแมวก็เลยเสร็จลงประมาณแบบ300,000 บาทบางคนอาจจะบอกดูตั้งแต่ต้นคลิปรู้สึกว่าเฮ้ยบางอย่างเราไปซื้อเองเราไปอะไรเงี้ยทำเองมันถูกกว่ามันก็ทำได้ครับแต่มันก็คือคุณก็ต้องทุ่มเวลากับมันถูกปะเอาตรงๆคือผมไม่มีเวลามันคือทำงานของตัวเองหมดก็เลยแบบเราเลือกความสบายใจละกันแล้วก็เลือกคนที่เราไว้ใจเงินที่เราจ่ายเราขอแค่ว่าเราจ่ายแล้วเรารู้สึกคุ้มค่าและสบายใจเงินนี้เราจ่ายให้เขาเนี่ยไม่ใช่เงินที่เราจ่ายให้เขาในเวลาที่เขาทำนะคุณแม่เขาทำมาใช้เวลา2 วันในการทำ300,000 บาทแต่เขาใช้เวลาเป็น10 ปีในการสั่งแบบสร้างประสบการณ์ตรงนี้ขนาดที่ได้มาจ่ายให้10 ปีเขาตรงนั้นไม่ได้จ่ายใน2 ชั่วโมงที่เขาทำก็อยากให้ทุกคนแบบเห็นคุณค่าของมันตรงนี้ด้วยอย่าไปคิดเลยว่าแบบเฮ้ยอยู่แบบสิ้นเปลืองมากกับแบบ300,000 บาทมาทำห้องให้แมวบ้าหรือเปล่าผมว่ามันก็มีคนคิดแหละแต่ว่าโอเคเราสบายใจแล้วเราพอใจเราไม่เดือดร้อนแล้วก็เราแก้ปัญหาโซลูชันที่เราติดมานานมากแล้วจริงๆเป็นปีเลยพอสร้างโซลูชันนี้ขึ้นมาปุ๊บแม่บอกเลยว่าแม่แฮปปี้มากแล้วพิชชิ่งขายว่าเดี๋ยวทำห้องให้แมวอยู่ปุ๊บโอเคเราตั้งแต่ปีแรกใช่แต่ตอนแรกก็ติดปัญหานะห้องที่เราเห็นในภาพแล้วแบบของเยอะมากเลยแบบเพราะแม่เป็นคนชอบซื้อของเอายีมาบริจาคให้หมดเลยไม่ต้องเสียดายอะไรไม่เอาทิ้งเอาไปให้คนที่เขาต้องการจริงๆให้กับมือให้หมดเลยแม่ก็เลยเอาไปแจกใครที่อยู่ในวัยรุ่นวัยเดียวกันอะไรเงี้ยหรือแบบยังมีการที่แบบตัดสินใจอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันที่บ้านอยู่ผมก็อยากให้แบบคิดดีๆอีกครั้งหนึ่งคิดให้ถี่ถ้วนจริงๆเราพร้อมที่จะดูแลอีก1 ชีวิตที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเราจริงๆหรือเปล่าเพราะเขาคือ1 ชีวิตเขาคือ1 ครอบครัวของเราจริงๆนะนั่นแหละครับก็เป็นคลิปที่ยาวนานที่สุดเลยใช้เวลาถ่ายเป็นเดือนเลยนะกว่าจะมาก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบผมว่าคลิปนี้น่าจะนานมากเหมือนกันสงสารคนตัดเรื่องขอโทษขนมเลยนะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็จริงๆอยากให้แชร์ให้หน่อยอยากจะให้ไปถึงกับคนที่เขาแบบกำลังตัดสินใจที่อยากจะมีแบบมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านมีครอบครัวอีก1 ชีวิตขึ้นมามันเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่กว่าอันนี้แน่นอนผมไม่ได้เทียบว่าแบบว่าเบบีกับแมวสำหรับตัวผมเลยผมรู้สึกว่ามันก็1 ชีวิตเท่ากันจบคลิปเท่านี้แหละครับขอบคุณที่ดูมาจนจบนะกดกระดิ่งด้วยครับกดกระดิ่งด้วยครับไปแล้วครับไปครับแต่มาบ๊ายบายหน่อยเร็วแต่มาบ๊ายบายหน่อยไปแล้วบาย